สวัสดีครับฉากต่อสู้ที่ใช้ AI แบบนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้ AI ที่จะต้องเสียเงินนะครับและ AI บางตัวก็มีราคาค่าตัวสูงซะด้วยหากเพื่อนๆเป็นคนหนึ่งที่สนใจจะใช้ AI ในการสร้างฉากแอคชั่นคิวบูนะครับผมมีวิธีการที่ฟรีแล้วก็ไม่ยุ่งยากจนเกินไปนะครับ AI ที่จะใช้เจนวิดีโอเป็นหลักในวันนี้ก็คือ Grok นั่นเองครับแต่การที่จะเจนให้ได้แบบนี้นะครับจะต้องใช้พร้อมซึ่งมีความแม่นยำนะครับผมได้พัฒนาวิธีการในการจะเจนพร้อมให้แม่นยำนะครับนั่นก็คือการสร้างเจมใน Gemini ครับและให้ Gemini นั้นทำงานร่วมกับมนุษย์ผมจะอธิบายคร่าวๆก็คืออัปโหลดลงไปนะครับให้ Gemini เจมอ่านภาพแล้วก็วิเคราะห์ภาพออกมาจากนั้นก็สร้างวิดีโอพร้อมมาให้เราดูครับเมื่อเราดูเราจะต้องทำการยืนยันหรือไม่ก็แก้ไขนะครับจากนั้นก็นำพร้อมวิดีโอที่ได้รับการทบทวนแล้วนำมาใช้ผลิตเป็นคลิปวิดีโอนั่นเองครับฟังดูมันก็ขั้นตอนปกติไม่ใช่หรือไงแต่ขั้นตอนนี้นะครับนอกจากจะใช้เจนคลิปแรกแล้วก็ยังรวมไปถึงการเอาเฟรมสุดท้ายของคลิปแรกมาเจนเป็นวิดีโอในคลิป2ด้วยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพื่อนๆไป Copy Action Scene Human Gate นะครับซึ่งผมใส่ไว้ใน Description แล้ว Copy มาทั้งหมดนี้เลยครับจากนั้นก็ไปที่ Gemini ครับจากนั้นเลือกตรงลูกศรนะครับที่คำว่า Gem จากนั้นก็ไปที่ Gem ของคุณและเลือก Gem บนเว็บไซต์ครับตรงนี้เพื่อนๆจะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับผมตั้งชื่อว่า Action Scene เวอร์ชัน2เพราะตอนนี้ผมอัปเดตมาเป็นเวอร์ชัน2นะคำอธิบายก็จะเขียนว่า2 Character นะครับก็คือสู้กัน2คนแล้วก็สุดท้ายนะครับคำสั่งก็คือพร้อมที่เราก๊อปมานะครับจากนั้นก็กดบันทึกครับรอสักครู่นี่ครับเสร็จแล้วเราก็ไปกดที่เริ่มแชทเราจะแชทตรงนี้ก็ได้นะครับหรือจะปิดไปก่อนก็ได้ผมปิดไปดีกว่านะครับเพราะแชทในแอปน่าจะสะดวกกว่านี่ครับ Action Scene V2 ขึ้นมาแล้วนี่ครับผมก็จะทักไปนะครับสวัสดีเขาตอบมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับถ้าเพื่อนๆอยากให้พูดภาษาไทยเราก็เขียนว่าช่วยเขียนเป็นภาษาไทยมาแล้วครับคุยภาษาไทยแล้วจากตรงนี้นะครับเขาก็จะบอกว่าขอนะครับรูปอ้างอิงนะครับแล้วก็ให้เราระบุประเภทการต่อสู้มา1อย่างแล้วก็เนี่ยนะครับศิลปะการต่อสู้มือเปล่าหรือใช้อาวุธหรือเป็นแบบผสมผสานก็ได้นะครับแล้วก็ความยาวของฉากต่อสู้กี่วินาทีแล้วก็เราต้องการให้ฝ่ายไหนเป็นฝ่ายชนะเอาสีเสื้อนะครับสีเสื้อเป็นจุดบอกเขาไปนะครับเราก็จะขั้นตอนนี้เราก็จะต้องอัปโหลดรูปนะครับผมมีรูปอยู่แล้วผมก็จะอัปเลยนะครับรูปที่ควรจะใช้นะครับก็ควรจะเป็นรูปประมาณนี้นะครับ2ฝ่ายยืนประจันหน้ากันมองเห็นชุดเกราะด้านหน้าได้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ถ้ามีอาวุธก็ใส่ลงไปด้วยก็ดีนะครับจากนั้นนะครับเราก็ไปกรอกรายละเอียดนะครับว่าเราต้องการต่อสู้แบบไหนนะครับผมก็จะเอาเป็นการต่อสู้ใช้ไลท์เซเบอร์แล้วก็42วินาทีนะครับแล้วก็ให้ชุดดำแพ้จากนั้นเจมก็จะเอาไลน์ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมาให้เรานะครับนี่นะครับซีนจะมี6ซีนนะครับแล้วเขาก็จะให้เรายืนยันนะครับในการสร้างฉากผมก็จะบอกเลยว่าเริ่มร่างซีน1นะครับนี่นะครับเขาก็จะสร้างซีน1มาให้นะครับก็มีการบรรยายซีน1เป็นคำพูดนะครับและในส่วนที่2นี่เองครับคือ Human Loop ก็คือให้เรานะครับยืนยันนะครับว่าจะเอาพร้อมนี้นะครับแล้วก็เกิดเรานำพร้อมนี้ไปใช้แล้วก็อัปโหลดรูปภาพของเฟรมสุดท้ายของวิดีโอที่เราเจนไปนะครับเพื่อทำเป็นซีน2ตรงส่วนนี้นะครับจะก๊อปไปใช้ได้เลยนะครับแต่ว่า
เนื่องจากเราจะต้องเจนหลายซีนนะครับผมจะไม่ใช้ตรงนี้นะครับผมจะให้เขานะครับสร้างเป็น JSON Script ครับหลายคนนะครับพอบอก JSON Script แล้วอุ้ยยีแล้วนะครับโอ้ยไม่เอาแล้วนะครับคือจริงๆแล้ว JSON Script นะครับเราไม่ต้องไปอ่านเขานะครับมันเป็นภาษาที่เขาใช้สื่อสารกันเองนะครับระหว่าง AI ที่แตกต่างกันนะครับข้อดีนะครับเมื่อเขาเข้าใจภาษาได้อย่างท่องแท้เขาก็จะเจนวิดีโอให้เราได้ดีขึ้นนั่นเองครับผมจะคัดลอกตรงนี้ไปเลยนะครับนี่นะครับผมก็จะ Copy นะครับซีน1ซึ่งเป็น JSON Script ไว้นะครับไว้ในโน้ตก่อนด้านซ้ายก็คือ Gemini นะครับ Gem นะครับผมก็จะไปขออีกสิ่งหนึ่งซึ่งสำคัญมากนะครับก็คือ create all global constraints นะครับเป็น JSON นะครับ in JSON script ตรงนี้คืออะไรตรงนี้ก็คือส่วน control นะครับซึ่งจะต้องมีในทุกฉากนะครับเป็นคำสั่งซึ่งเราได้สร้างมาพร้อมกับ engine ตัวนี้นั่นเองนะครับและนอกจากนี้ยังมีข้อมูล character มุมกล้องต่างๆนะครับคือภาพที่เราอัปโหลดไปในตอนแรกนั่นเองครับผมก็จะ copy อยู่นี้ไปเลยนะครับจากนั้นนะครับก็เอาไปต่อไว้ส่วนบนสุดนะครับเห็นไหมครับข้างบนก็จะเป็นส่วน control ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นซีน1นั่นเองนะครับซีน1นั่นเองนะครับเนี่ยครับข้างบนคือ control นะส่วนข้างล่างลงมาก็จากตรงนี้นะก็จะเป็นซีน1ครับเห็นไหมครับผมจะก๊อปไปทั้งหมดเลยนะครับเมื่อก๊อปมาอย่างนี้แล้วนะครับผมแนะนำให้ไปขันน็อตต่อนะครับที่ ChatGPT การขันน็อตก็คือเพื่อเน้นย้ำนะครับว่าตัวละครไหนนะครับอยู่ส่วนไหนของรูปภาพนะครับอยู่ส่วนไหนของเฟรมนะโดยเราเพสพร้อมเมื่อสักครู่ใส่ลงไปนะครับแล้วก็เขียนว่าช่วยเน้นว่าตัวละคร A คือตัวสีขาวนะครับอันนี้ผมเอามายังไงก็คือมันอยู่ในรายงานนะครับตอนแรกที่เราใส่รูปภาพลงไปนะครับในเจมนะครับเขาก็จะมีรายงานออกมาบอกว่าตัวไหนเป็นตัวละครสีอะไรให้เป็นคาแรคเตอร์ A อันไหนให้เป็นคาแรคเตอร์ B นะครับผมก็อ้างอิงตามนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับแล้วก็ส่วนตัวละคร B ก็อยู่ที่ฝั่งซ้ายก็คือตัวละครสีดำนะครับนี่นะครับเขาก็จะสร้างมาให้เลยนะครับเป็นซีนที่1นะซึ่งเดี๋ยวเราจะ Copy ตรงนี้นะครับเราจะ Copy ไปแล้วก็เอาไปใส่แทนซีน1เดิมนะครับอันนี้นะครับผมก็เอามาแทนซีน1เดิมแล้วจากนั้นก็ Copy ทั้งหมดนะครับทั้ง global control ข้างบนด้วยนะ Copy ไปทั้งหมดทั้ง control และซีน1นะครับจากนั้นไปที่ Grok ครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยใช้ Grok เลยนะครับเราก็ไปเปลี่ยนตรงนี้ก่อนนะครับตรงโปรไฟล์ของเรามุมล่างนะครับกด setting และเลือก behavior นะครับแล้วก็ไปเลือก enable automatic video generation ให้เป็นปิดนะครับนี้เพื่อไม่ให้ Grok เขาเจนเองนะครับเสร็จแล้วเลือกที่ image ครับแล้วเราก็ภาพของเราลงไปนะครับอันนี้ผมก็ได้ลองเจนมา 3-4 คลิปละคือเราไม่ถูกใจเราก็เจนใหม่นะครับหรือไปแก้พร้อมที่ ChatGPT นะครับนี่นะครับผมก็ชอบละแบบนี้นะครับเป็นคลิปแรกของเราทีนี้การจะทำคลิปที่2นะครับเราจะต้องใช้ภาพสุดท้ายของคลิปแรกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ทำในมือถือเนี่ยหรือว่าแท็บเล็ตที่ไม่ได้ใช้คอมนะครับผมแนะนำนี่นะครับวิดีโอเป็นรูปภาพนะครับเนี่ยนะครับวิดีโอเป็นรูปภาพเนี่ยจะสามารถทำให้เราแยกเฟรมเป็นเฟรมได้นะครับแล้วเราก็เลือกเฟรมสุดท้ายได้นะครับวิธีการใช้ก็ง่ายมากเลยนะครับที่สำคัญฟรีด้วยครับทำไมต้องใช้แบบนี้ครับเพราะถ้าเกิดเราแคปหน้าจอเลยนะครับภาพมันจะรีไซส์นิดนึงนะครับส่งผลให้ถ้าเกิดเรามาทำเป็นคลิปที่2แล้วมาต่อเนื่องกับคลิปที่1เนี่ยมันจะมีการกระตุกนะครับนี่นะครับนี่ผมสามารถเลือกเฟรมสุดท้ายแบบนี้บนมือถือได้เลยนะครับและภาพก็จะไม่มีการรีไซส์นะครับมันจะเนียนนะครับในส่วนของคลิปที่2นะครับเมื่อเราได้ภาพสุดท้ายนะครับของคลิปที่1เราจะนำมาใส่ในเจมนะครับนี่นะครับเขาบอกว่าให้ใส่ภาพนะครับต่อเลยไหมหากคุณได้รับเฟรมของซีนที่1เฟรมสุดท้ายมาแล้ว
ก็ให้ส่งให้ผมนี่นะครับเราก็ส่งเข้าไปเลยครับตามที่เขาขอเลยนะซึ่งก็คือภาพนี้นะครับนี่ครับเจมก็เจนออกมาให้แล้วนะครับซีนที่2นะครับก็เป็นคำพูดเหมือนเดิมนะครับเราก็ต้องมีเจสันมาให้ด้วยเลยนี่นะครับมีเจสันมาให้แล้วเราก็ก๊อปเลยครับเจสันจากนั้นนะครับเราก็ไปแทนซีนที่1นะครับของเดิมนะลบทิ้งไปแล้วก็ใส่ซีน2เข้าไปนะครับจากนั้นก็เหมือนเดิมครับไปปรับแต่งที่ ChatGPT นะครับไปขันน็อตซะหน่อยคือบางที AI เขาก็หลงทิศทางนะครับเราก็ต้องเป็นหูเป็นตาให้นะครับว่าอะไรอยู่ตรงไหนแล้วตอนนี้นะครับเนี่ยครับผมก็จะเขียนเหมือนเดิมนะครับช่วยเน้นว่า Character A ตอนนี้อยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับอยู่ทางฝั่งขวาอยู่ทางฝั่งขวาของเฟรมนะครับ Character A Character B นะครับก็อยู่ทางฝั่งซ้ายของเฟรมนะครับจากนั้นก็ไป Copy นะครับซีนที่2ซึ่งปรับแต่งแล้วก็ไปต่อเข้ากับ global constraint ครับเหมือนขั้นตอนแรกเลยนะครับได้แล้วครับจากนั้นผมก็จะก๊อปไปนะครับเพื่อไปเริ่มทำวิดีโอที่2เลยนะครับขั้นตอนทุกอย่างก็เหมือนเดิมครับเราก็อัปโหลดรูปลงไปแล้วก็ใส่พร้อมลงไปนะครับนี่นะครับเห็นช้าๆแบบนี้นะครับแต่เราก็ต้องเลือกเอานะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราไปเร่งความเร็วขึ้นได้นะครับเราเลือกท่วงท่าอย่างไหนที่ว่าสวยนะครับพอเราไปเร่งความเร็วมันก็จะดูดีขึ้นนะครับเมื่อดูมาถึงตรงนี้เพื่อนๆก็รู้แล้วนะครับว่าวิธีการทำยังไงผมไม่ต้องเจนไปจนครบนะครับแต่ว่าผมจะสอนวิธีแก้ปัญหานะครับเพราะว่าเมื่อเราเจนมาสักระยะหนึ่งนะครับเราจะถึงทางตันนะครับอย่างเช่นภาพนี้นะครับตัวละครหนึ่งเนี่ยล้มลงไปแล้วแบบนี้ถ้าเจนต่อไปนะครับยังไงก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของชุดเกราะหรือลักษณะนะครับวิธีแก้ปัญหานั่นก็คือเราจะไปใช้นาโนบานาน่าในโฟลว์นะครับนาโนบานาน่าเนี่ยใช้ฟรีด้วยนะครับวิธีการนะครับก็คือผมจะไปหมุนมุมกล้องนะครับในภาพที่เราถึงทางตันนั่นเองให้ไปเห็นนะครับนักรบเกาะชุดดำนะครับที่นอนอยู่แล้วก็นักรบชุดขาวด้วยวิธีการก็คือเราอัปโหลดรูปภาพนะครับที่เป็น reference ลงไปจากนั้นก็อัปโหลดภาพที่เราต้องการจะแก้ลงไปนะครับนี่ครับก็จะมีรูป reference กับภาพที่เราจะแก้จากนั้นผมก็จะใส่พร้อมนะครับนั่นก็คือใช้ภาพ1เป็น reference นะครับส่วนภาพ2เป็น location camera orbit to closer shot คนใส่ชุดเกราะสีดำนะครับแบบนี้ครับภาพก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ครับผมชอบภาพนี้นะเพราะว่าดูเหมือนกับว่ากล้องอ้อมมานะครับตรงที่คนเกาะชุดดำเนี่ยนอนอยู่จริงๆคือเราจะใช้การออร์บิทนะครับคาเมล่ามาที่ตรงนี้จากนั้นนะครับเราก็จะใช้ AI Video Generator ที่มี Start Frame End Frame นะครับซึ่งอันนี้ผมจะใช้OpenArt AI นะครับโดยผมจะไปใช้คลิงใน OpenArt AI ซึ่งตัวนี้ก็ต้องสมัครนะครับก็ต้องเสียเงินนะแต่ว่าพอดีว่าผมมีอยู่แล้วแล้วก็ผมรู้สึกว่าราคาไม่แพงเท่าไหร่นะก็เพื่อนๆก็ลองไปสอบถามราคาดูกันเองก็ได้นะครับตอนนี้ผมจะสาธิตใช้ Start Frame End Frame นะครับเพื่อมาช่วยแก้อาการตันนะครับจากการที่เราใช้กรอกเชนไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ผมจะเลือกเป็นคลิง 2.6 นะครับแล้วผมก็จะเลือกรูปภาพนะครับก็คือรูปที่เราตันเมื่อสักครู่นะครับมาตรงนี้แล้วก็รูปอันนี้เป็น Start Frame นะครับและ End Frame นะครับก็คือรูปที่เราไปใช้ Nano Banana เพื่อแก้นะครับเพราะช็อตนี้เราจะให้คาเมล่านะครับ Orbit นะครับจากรูปแรกมาที่รูปหลังนะครับก็คือจะเป็นการ Orbit โดยตัวละครยืนอยู่จากนั้นผมก็ใส่พร้อมลงไปนะครับซึ่งอันนี้เป็นภาษาอังกฤษแต่ก็ประมาณว่าคือให้คาเมล่านะครับหมุนไปนะครับมาอีกด้านหนึ่งแล้วก็ตัวละครเนี่ยยืนอยู่นิ่งๆนะครับความหมายก็ประมาณนี้นะครับซึ่งเพื่อนๆอาจจะพิ
ขียนภาษาไทยนะครับใส่ ChatGPT แล้วให้ ChatGPT ช่วยขัดเกลาให้ก็ได้นะครับแล้วก็ให้พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษมานะครับเพราะในนี้รู้สึกว่าจะรับเป็นภาษาอังกฤษนะครับพร้อมภาษาไทยไม่น่าจะได้นี่เป็นยังไงครับกลับด้านมาแล้วเราก็เจนภาพต่อไปจากตรงนี้ได้เลยนะครับวิธีการก็เหมือนเดิมครับดังนั้นเราไปชมผลงานที่ตัดต่อเสร็จแล้วกันเลยดีกว่าครับเป็นยังไงบ้างครับการทำ Scene Action ด้วย AI นะครับซึ่งเราก็สามารถประหยัดไปได้เยอะเพราะใช้ AI ฟรีแล้วก็อาจจะต้องใช้ AI ที่เสียตังค์บ้างก็นิดหน่อยเท่านั้นหากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Legend Whisker ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ